รับเอาว่าขายอยู่ทุกร้านรับประกันได้และใครเป็นแฟนคลับก็คอยเสกโปรโมทค่า สมองสองมือที่มุ่งมั่นกระแสดาบที่สั่นสะท้านถึงฟ้าแลดินองค์ธนูดุจหาฝนที่ปรากฏในการเก็บดูแลอธิษฐานเจตนาเพื่อสร้างชาติไทยให้ดำรงความเป็นไทยบัดนี้ได้มีชัยชนะ